ากรู้ดูดวงชะตาของคนเราเกิดมาว่าเป็นอย่างไรโชคดีโชคร้ายปีเดือนใดจะได้เตรียมตัวและเตรียมใจค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธนัทอ่อนนะคะก็จะคุยต่อในเรื่องของดาวพฤหัสบดียกย้ายเรือนจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิกวันนี้จะเกิดผลดีอย่างไรต่อราศีกันนะคะจบราศีสิงห์ไปแล้วนะคะอาจารย์ก็จะเรียงลำดับไปเลยนะคะจะได้ไม่แบบว่าสับสนในเรื่องของเลขที่นะอาจารย์อุตส่าห์ลงเลขที่เอาไว้นะคะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเรียงไปเลขที่อะไรบ้างแต่ก็ตอนนี้ก็30ฝ่าแล้วนะ30 กว่าแล้วนะคะค่ะก็ราศีกันเนี่ยปกติเขาก็เป็นสาวสวยรวยทรัพย์อยู่แล้วถึงรวงข้าวมาเห็นไหมรวงข้าวนี่ทรัพย์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะข้าวเม็ดเยอะไปหมดเลยนะอันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยราศีกันเนี่ยเขาก็จะเป็นราศีที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนศูนย์พาหะก็คือเรือนการเงินนั่นแหละอยู่ข้างหน้าความสว่างอยู่ข้างหน้าแล้วจะไม่ดีได้อย่างไรนะคะความสว่างว่าเป็นเทวีโชคอีกแล้วก็เป็นราศีของผู้หญิงอีกนะคะสองราศีนี้เป็นราศีของผู้หญิงนะคะค่ะก็จะได้โชคจากสตรีนะถ้าเป็นพระพฤหัสก็เหมือนกับว่าเป็นแม่ชีก็ได้นักบวชหญิงก็ได้ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงครูบาอาจารย์ก็ได้หรือว่าผู้หญิงเลยก็ได้นะคะอันนี้ผู้ที่เกิดราศีกันนะคะแล้วดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะวันนี้คุยหลายราศีนะคะมาที่ราศีพิจิกนะคะในวันที่6 ตุลาคมพุทธศักราช2561นี้นะคะอีกไม่กี่วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยในการโคจรมาครั้งนี้ก็ยังให้โชคอยู่นะคะจากที่รับเงินรับทองนะคะจากผู้ใหญ่จากคู่ครองหุ้นส่วนหรือได้หุ้นได้อะไรแย่ๆก็จะได้สิ่งดีๆหรือเจอเพื่อนดีก็ได้หรือเพื่อนนำไปสู่ความสว่างความเจริญก็ได้นะคะสัจฉะเนี่ยในเรือนสัจฉะเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสัจฉะก็หมายถึงความคิดอ่านความสามารถก็ได้นะคะสติปัญญาการศึกษานะคะการเรียนการศึกษานั่นแหละนะคะการพูดการเขียนนี้ก็ได้นะคะหรือว่าการเดินทางคุณจะมีการเดินทางแน่นอนนะไม่ว่าจะระยะใกล้หรือระยะไกลในประเทศต่างประเทศหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้นORขึ้นสวยงามขึ้นนะคะนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะถือว่าเป็นของดีแหละนะคะเป็นโยกแก่ลัคนาดีเนาะหรือว่าถ้าเป็นดวงกำเนิดนะคะดวงกำเนิดแล้วมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นอยู่ในเรือนสัจฉะเนี่ยนะคะก็จะเป็นคนที่ได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูค้ำชูนะคะหรือค้ำจุนจากเพื่อนฝูงมิตรสหายหรือว่าคนทั่วไปนะมันจะมีอยู่อันเขาเรียกว่าสหายตุภาวะนะคะก็คือเป็นที่รักของเพื่อนฝูงนะคะมีแต่คนอุปถัมภ์จะไปไหนมาไหนจะเขาเรียกว่ามีคนช่วยเหลือโดยอัตโนมัติเลย โดยความดีของดาวที่มาอยู่ในเรือนสหัชชะเลยนะคะหรือว่าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ดีขึ้นORขึ้นนะคะถือเป็นโชคดีนะที่ดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในเรือนนี้เมื่อกี้เรือนสัจฉะก็คือเพื่อนฝูงก็หมายถึงเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างหรือว่าคนพี่ๆน้องๆก็ได้นะคะญาติพี่น้องก็ได้การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือว่าการทำงานเกี่ยวกับการพูดการเขียนการเจรจาในการศึกษาก็จะมีโอกาสไปศึกษาต่อต่างประเทศเพราะว่าเรือนสัจฉะเนี่ยไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศสัจฉะหมายถึงระยะใกล้แต่ว่าส่งผลถึงเรือนสุภะของดวงชะตาสุภะก็ระยะไกลเพราะนั้นจะได้เดินทางแน่นอนนะคะก็สำหรับคนราศีกันก็จะมีโชคมีวาสนาในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยในเรื่องของการเดินทางนะคะเรียกว่ามีอะไรที่มันส่องสว่างนะพอได้เงินแล้วก็จะใช้เงินแล้วตอนนี้ปีที่ผ่านมาได้เงินตอนนี้ใช้เงิน
นะคะแล้วต่อไปก็เป็นเกษตรและในราศีธนูก็อยู่ในช่วงที่ดีนะคะขึ้นของราศีกันนะคะเพราะนั้นก็จะเป็นราศีหนึ่งนะคะที่ยิ้มออก แต่ก็ยิ้มแบบทยอยยิ้มมาแล้วก็จะไม่ดีก็แต่ก่อนราศีช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ที่ราศีสิงห์อะไรทำนองนั้นเพราะว่าจะมีการเดินหน้าถอยหลังซึ่งมันมีดาวพระราหูมาเกี่ยวข้องเพราะนั้นตอนนั้นเราก็จะสับสนกันแทบทุกชีวิตน่ะสถานการณ์บ้านเมืองก็สับสนตัวบุคคลก็สับสนนะสับสนไปหมดนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะคะก็ชัดเจนมาอยู่ในเรือนการเงินเป็นเทวีโชคมาอยู่ในเรือนราศีพิจิกนะคะเป็นมหาจักรแต่คุณอยู่เฉยไม่ได้นะคุณจะต้องแบบไม่ใช่รอดวงดีแล้วก็นั่งรอไม่ได้มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบากบั่นฟันชงเชงนะคะท่องไว้เลยเนี่ยท่านย้ายเรือนมาเพื่อให้คุณแต่เราจะงอมืองอเท้าไม่ได้นะคะมันจะต้องมีอะไรที่ผาดโผนโจรทะยานนะเราก็อาจจะต้องขึ้นเครื่องบินแน่ไปแล้วชีวิตที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงแล้วดีแน่นอนนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ